พ
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมวุ้นไส้ไหลไส้สตรอเบอรี่นะคะด้านในเขาก็จะเยิ้มๆด้วยสตรอเบอรี่เห็นไหมคะจะมีไส้สตรอเบอรี่ด้วยนะคะก็จะเยิ้มๆกรอบๆหอมสตรอเบอรี่ถ้านำไปแช่เย็นๆนะคะท่องฟรีซสัก15 นาทีแล้วเอามาทานนะคะจะเย็นกรอบนอกนุ่มในด้วยนะคะค่ะท่านไหนที่สนใจจะนำไปทำตามหรือทำทานเล่นเวลาที่เราทำงานอยู่บ้านอยู่กับบ้านนะคะไม่รู้จะทำอะไรก็ลองเอาสูตรวุ้นไส้ไหลของเราไปทำดูได้นะคะค่ะก็หวังว่าคลิปของเราจะมีประโยชน์นะคะสำหรับท่านผู้ชมที่มารับชมนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเตือนนะคะว่าเรามีคลิปอะไรบ้างนะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ